ลูกค้าสั่งเค้ก1 ปอนด์ต้องใช้กี่สูตรจากได้คำถามนี้มาวันนี้ก็เลยมาชวนเพื่อนๆทำเค้กส้มขนาด1 ปอนด์กันค่ะจะต้องอบเค้กกี่สูตรมาดูกันเลยค่ะเนื้อเค้กจะใช้เป็นสูตรสปันค่ะ1 สูตรก็จะใส่น้ำตาลทรายตามด้วยเกลือและไข่4 ฟองค่ะแนะนำให้เพื่อนๆตอกไข่ใส่ทีละ1 ฟองนะคะเผื่อว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะใส่ไข่เสร็จแล้วก็ตามด้วยนมสดแล้วก็แป้งค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งลงไปเลยค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วปกติจะต้องใส่เอสพีแล้วก็นำไปคนแต่คลิปนี้จะพลาดไปนิดนึงไปคนก่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะเราใส่เอสพีเข้าไปตามหลังได้ป้ายเอสพีไปที่หัวตะกร้อจากนั้นเปิดความเร็วระดับความเร็วสูงตีประมาณ1 นาทีจากนั้นแจ็คหยุดเครื่องแล้วก็จะปาดส่วนผสมค่ะแจ็คหยุดเครื่องเพื่อปาดเนื่องจากอาจจะมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างจะทำให้เขาตีได้ไม่ทั่วถึงค่ะปาดเสร็จแล้วก็ตีต่อยาวๆเลยค่ะแจ็คใช้เวลาตีประมาณ7 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นและมีสีครีมอ่อนระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยนะคะตีจนได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปเราก็จะตีต่อโดยเปิดเครื่องด้วยความเร็วต่ำจากนั้นใส่กลิ่นส้มลงไปหรือเพื่อนๆจะใช้กลิ่นวานิลลาก็ได้ค่ะใส่กลิ่นส้มเสร็จแล้วจะก็ใส่เนยละลายลงไปค่ะจะใช้เป็นเนยจืดละลายเป็นเนยที่ยังมีความอุ่นนะคะไม่ร้อนจัดและไม่เย็นสนิทค่ะใส่เนยละลายไปจนหมดแล้วจากนั้นจะปรับความเร็วเป็นความเร็วกลางตีประมาณ1 นาทีเมื่อตีจนครบ1 นาทีแจ็คก็จะปรับความเร็วเป็นความเร็วต่ำตีต่อจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1 นาทีค่ะตีเสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมนี้ไปใส่พิมพ์เค้กค่ะแจ็คใช้เป็นพิมพ์หัวใจค่ะขนาด1 ปอนด์ทาเนยหรือน้ำมันที่ด้านล่างจากนั้นวางด้วยกระดาษรองอบแล้วก็เทส่วนผสมใส่ลงไปได้เลยค่ะเทส่วนผสมลงไปในปริมาณ3/4ของพิมพ์เค้กจากนั้นก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศส่วนผสมที่เหลือจะไม่ทิ้งนะคะนำไปใส่พิมพ์เค้ก1 ปอนด์อาจจะใส่ได้น้อยกว่าปกติแต่ถ้าใครทำขายแนะนำว่าให้ใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องทิ้งนะคะเวลาขายเราก็ขายให้ราคาต่ำกว่าปกติค่ะใส่พิมพ์เค้กเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลยจากอบที่อุณหภูมิ160 องศาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีจากเปิดไฟบนล่างโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะเมื่อเค้กเสร็จแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นจะพักเขาไว้ให้เย็นโดยการคว่ำไว้ค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็ไปทำซอสส้มกันย้ำนะคะว่าเค้กเย็นแล้วถึงมาทำซอสส้มใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำส้มเข้มข้นและแป้งกวนไส้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งละลายดีเมื่อแป้งละลายดีแล้วก็เปิดไฟจากใช้เป็นไฟปานกลางค่ะแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆคนจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นและมีลักษณะเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้จากปิดไฟเลยค่ะพอปิดไฟแล้วก็ใส่เนยลงไปจากใส่เป็นเนยจืดนะคะเสร็จแล้วก็คนจนกระทั่งเนยละลายเมื่อเนยละลายดีแล้วจักก็จะคนต่อเพื่อระบายความร้อนแล้วก็พักซอสส้มไว้ให้อุ่นๆย้ำนะคะว่าพักไว้ให้อุ่นเมื่อซอสส้มอุ่นแล้วเราก็มาประกอบเค้กกันนำเค้กที่พักไว้ออกจากพิมพ์แจ็คจะราดซอสส้มทั้ง2 ก้อนเลยนะคะจากนั้นเมื่อนำออกจากพิมพ์แล้วเราก็จะมาสไลด์เค้กค่ะหรือเพื่อนๆจะไม่สไลด์ก็ได้ก่อนจะไปสไลด์เค้กแจ็คจะปาดหน้าเค้กด้านบนที่เป็นสีเข้มออกเนื่องจากเวลาราดซอสส้มลงไปจะได้สีสวยจากนั้นก็ไปสไลด์เค้กออกเป็น2 ชั้นค่ะหรือบางท่านจะสไลด์เป็น3 ชั้นก็ได้แล้วแต่ที่ชอบเลยเสร็จแล้วก็ราดซอสส้มลงไปที่เค้กเลยค่ะซอสส้มที่ราดจะมีอุณหภูมิอุ่นนะคะถ้าเราพักไว้จนเย็นเวลาราดซอสเขาจะเกลี่ยยากค่ะราดลงไปตรงกลางแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้ทั่วโดยเว้นรอบๆไว้ประมาณ1 เซนเมื่อเกลี่ยจนทั่วแล้วต่อไปก็นำเค้กอีกชั้นหนึ่งมาวางประกบด้านบนเลยวางประกบด้านบนทั้ง2 ก้อนจากนั้นเพื่อให้การราดหน้าเค้กสวยงามแจ็คจะใช้พลาสติกสำหรับพันขอบเค้กมาพันรอบๆไว้จากนั้นก็นำซอสส้มที่เหลือมาราดบนเค้กเลยค่ะราดลงไปในปริมาณที่ต้องการจากนั้นกลิ้งซอสส้มให้ทั่วหน้าเค้กค่ะ
ถ้าเราพักไว้ให้เย็นจะไม่สามารถกลิ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นแจ็คจึงแนะนำให้ราดตอนที่ซอสส้มยังอุ่นๆราดซอสส้มเสร็จแล้วก็นำไปแช่ยู่เย็นอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงพร้อมกับซอสส้มที่เหลือเมื่อแช่เย็นจนเค้กเซ็ตตัวดีแล้วก็นำมาตกแต่งเลยค่ะดึงพลาสติกที่พันไว้ออกแล้วก็นำซอสส้มที่เหลือที่แช่ไว้จนข้นดีนำมาปาดด้านข้างเพื่อตกแต่งให้สวยงามแจ็คจะตกแต่งรอบๆด้วยส้มชิ้นเป็นส้มกระป๋องสำเร็จรูปนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ส้มหล่นแจ็คก็จะพันพลาสติกไว้รอบๆอีกทีนึงค่ะแล้วจึงนำส้มชิ้นมาแต่งรอบๆเค้กค่ะวางส้มชิ้นรอบๆเค้กจนเต็มวงแล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ตรงกลางหรือเพื่อนๆจะแต่งแบบไหนก็ได้ตามที่ชอบเลยจะแต่งด้วยผลไม้ตามฤดูกาลหรือว่าเยลลี่ก็เอาที่ชอบเลยค่ะถ้าถามว่าแต่งแบบนี้คิดราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ละพื้นที่เลยนะคะบางท่านอาจจะใช้สตรอเบอรี่ในประเทศบางท่านอาจจะใช้สตรอเบอรี่นำเข้าราคาก็ต่างกันแล้วค่ะเค้กส้มสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากตัวซอสส้มก็หอมอร่อยไม่หวานแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินถ้าเป็นเพื่อนชอบเค้กส้มก็ลองทำกันดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ